Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูกเพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับโดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้านก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับเรื่องราวของอันเดรียสหรือที่รู้จักกันในนามบอเรสเป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่และมีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในจักรวาลของ Genshin Impact ราวๆกว่า 3,000 ปีก่อนในดินแดนรกร้างอันหนาวเหน็บที่เรียกกันว่านอร์ทคลายหรือไฮเปอร์บอเรียหมาป่าเดียวดายตัวหนึ่งได้รอนแรมไปทั่วในอดีตมันเคยเป็นราชาหมาป่าหนุ่มที่ยิ่งใหญ่แต่เมื่อเวลาผ่านไปฝูงของมันก็ล้มหายตายจากจนเหลือเพียงมันแค่ตัวเดียวที่รอดชีวิตวันหนึ่งหมาป่าได้เดินทางไปพบกับวิหารร้างและได้ยินเสียงเพลงอันแสนเศร้าและไพเราะของคอยท่าซีรีตนแรกและเทพีแห่งดาวสตาร์หมาป่านั้นได้อยู่เป็นเพื่อนและคอยฟังเพลงของเธอเพื่อช่วยคลายความเหงาจนในที่สุดมันก็ได้รับสติปัญญาและความรู้รวมถึงความสามารถในการพูดภาษามนุษย์คอยท่าดีใจที่มีเพื่อนจึงได้ตั้งชื่อให้หมาป่าตัวนี้ว่าบอเรสซึ่งแปลว่าสายลมเหนือและบอเรสก็เคารพรักและเรียกเธอว่าแม่ในเวลาต่อมาได้เกิดสงครามเทพอสูรขึ้นในมอนสเตอร์บอเรสสัญญาว่าจะลงไปทางใต้เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ที่ยากไร้ให้เจริญรุ่งเรืองซีรีตนแรกคอยท่าจึงมอบพลังและอวยพรให้เขาเดินทางไปยังมอนสเตอร์ที่นั่นบอเรสได้กลายเป็นราชาหมาป่าแห่งสายลมเหนือ Great Wolf King of the North และทำสงครามเพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการปกครองพื้นที่แห่งนี้กับเทพแห่งพายุเดคาราเบียนพลังของบอเรสนั้นทำให้แผ่นดินมอนสเตอร์ในอดีตกลายเป็นดินแดนที่มีแต่พายุหิมะและน้ำแข็งอันหนาวเหน็บจนเดคาราเบียนนั้นต้องสร้างพายุขนาดยักษ์ขึ้นมาล้อมรอบเมืองเพื่อปกป้องผู้คนของตนจากความหนาวเย็นแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปการปกครองของเดคาราเบียนนั้นเป็นการปกครองที่ไร้ซึ่งความยุติธรรมเหล่าประชาชนจึงเกิดการลุกฮือขึ้นเพื่อโค่นล้มเดคาราเบียนนำโดยเด็กหนุ่มนักกวีผู้เป็นเพื่อนกับผู้ตัวจิ๋วบาบาทอสพวกเขานั้นได้โค่นล้มเดคาราเบียนสำเร็จบอเรสนั้นก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้โค่นล้มเดคาราเบียนเช่นเดียวกันในตอนนั้นตัวของบอเรสมีความเหมาะสมที่สุดที่จะกลายเป็นเทพแห่งสายลมแต่บอเรสก็ตระหนักได้ว่าพายุหิมะและสายลมเหนือของตนนั้นมีแต่จะพรากชีวิตผู้คนเช่นเดียวกับเดคาราเบียนและไม่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตใดๆให้เติบโตได้เนื่องจากตัวของเขานั้นไม่สามารถเข้าใจความรักของมนุษย์ได้โดยความที่คิดว่าตนเองไม่สามารถมอบชีวิตที่มีความสุขให้มนุษย์ได้เขาจึงปฏิเสธที่จะกลายเป็นเทพอสูรหรือดีอาร์คอนและเลือกที่จะมอบอำนาจการปกครองเมืองมอนสเตอร์ให้กับบาบาทอสเทพแห่งสายลมองค์ใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิดหลังจากนั้นบอเรสจึงได้ปล่อยให้พลังของตนไหลเวียนซึมซับลงไปในผืนดินเพื่อปกป้องผู้อยู่อาศัยและตนเองได้สละทิ้งกายเนื้อและกลับไปหลับไหลอยู่ที่วิหารของคอยจ้าในนอร์ทคายหลังจากการหลับไหลมานับพันปีได้มีอัศวินพเนจรไร้นามคนหนึ่งได้เดินทางมาปลุกบอเรสและขอให้เขานั้นเข้าร่วมการเดินทางลงใต้เพื่อดูโลกที่เปลี่ยนแปลงไปบอเรสไม่ปฏิเสธคำขอของอัศวินหนุ่มคนนั้นจึงได้แบ่งวิญญาณของตนเองออกเป็น2ส่วนครึ่งหนึ่งหลับไหลอยู่ข้างทะเลสาบแอมวาสเนียในนอร์ทคายส่วนอีกครึ่งหนึ่งใช้ชื่อบอเรสและได้ออกเดินทางไปมอนสเตอร์ร่วมกับอัศวินหนุ่มคนนั้นเมื่อตัวของบอเรสได้เดินทางมาถึงมอนสเตอร์ร่วมกับอัศวินหนุ่มผู้ไร้นามอัศวินหนุ่มไร้นามผู้นั้นได้รับสมญานามกลายเป็นอัศวินหมาป่าหรือ Knight of Boreas คนแรกและเป็นเจ้าของดาบใหญ่ Wolf Gravestone ตัวของอันเดรียสหรือบอเรสได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นวิญญาณหมาป่าเพื่อปกป้องมอนสเตอร์อย่างเต็มตัวและเนื่องจากจิตวิญญาณของเทพหมาป่านั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่ร่างกายมนุษย์จะสามารถรับได้หากรับไปเต็มๆแล้วก็สติสัมปชัญญะของมนุษย์จะถูกกลืนกินบอเรสจึงได้คิดค้นเทคนิคในการถ่ายทอดพลังวิญญาณของตนลงไปในอาวุธแทนเพื่อมอบพรแห่งหมาป่าให้กับผู้ที่คู่ควรจะสืบทอดตำแหน่งอัศวินหมาป่าในรุ่นต่อๆมาช่วงเวลาได้เดินผ่านไปจนถึงในยุคปัจจุบันวิญญาณของอันเดรียสได้ทำหน้าที่เป็นหนึ่งใน4สายลมแห่งมอนสเตอร์และเป็นผู้ปกครองวูฟเวนดอมเขาปกป้องฝูงหมาป่าหรือรูปิคอลจากอันตรายภายนอกและได้รับเลี้ยงเลเซอร์เด็กทารกมนุษย์เข้ามาอยู่ในฝูงนอกจากนี้เขายังทำหน้าที่ทดสอบฝีมือผู้คนผ่านการต่อสู้ในนามของ Wolf of the North Challenge ซึ่งเขาเคยร่วมมือกับเลเซอร์และนักเดินทางในการขับไล่ศัตรูจากอบิสและฝูงหมาป่าปีศาจริฟต์ฮาวที่เข้ามารุกรานเรื่องราวของเขานั้นยังไม่จบเพียงเท่านั้นในช่วงเรื่องราวปัจจุบันการสำรวจของกองอัศวินฟาวเนียสที่นำโดยวาก้าอัศวินหมาป่ารุ่นปัจจุบันพวกเขาพบว่าวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของบอเรสที่หลับไหลอยู่ในนอร์ทคายนั้นถูกพลังแปลกประหลาดอบิสอย่างไวฮันเข้าแทรกแซงและพยายามนำพลังของบอเรสนั้นไปใช้ศัตรูได้สร้างร่างเรียนแบบของอัศวินบลัดสเตนไนท์โรแลนด์ขึ้นมาและหลอมรวมเข้ากับวิญญาณของบอเรสเพื่อสร้างขุมพลังระดับเทพเจ้าแต่วาก้าก็ได้วางแผนใช้พลังวิญญาณและเศษเสี้ยวความทรงจำของบอเรสจากทางฝั่งของมอนสเตอร์ถ่ายทอดกลับเข้าไปที่หัวใจของบอเรสในนอร์ทคายเพื่อกระตุ้นและเตือนสติเขาทำให้ในท้ายที่สุดเ
เทพหมาป่าก็ตัดสินใจนำวิญญาณของตนล้อมรวมเข้ากับเส้นของชีพจรโลกอย่างเลวร้ายอีกครั้งเพื่อยุติความขัดแย้งและปกป้องผืนดินเป็นอันปิดฉากการโจมตีของอบิสลงได้สำเร็จก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของบอเรสหรืออันเดรียส1ใน4วายุแห่งมอนสตัดคลิปนี้เรียกว่าเป็นคลิปแรกเลยก็ได้ในรอบ1ปีนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ยังคอยกดสนับสนุนกันเข้ามาในรูปแบบของสมาชิก Subscriber สำหรับใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะรู้นะครับว่า 1-2 ปีที่ผ่านมานี้ผมได้ทำงานในช่องของ TikTok นั่นเองนะใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถไปกดติดตามกันได้ซึ่งในช่วงนี้ผมก็มีเวลาขึ้นมากกว่าเดิมนะครับทุกคนซึ่งผมก็ได้ไปลองทำอะไรใหม่ๆนะครับจึงเกิดการมาเป็นคลิปนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าการเล่าเรื่องเนี่ยจะแตกต่างจากสเก็ตโชว์ในเวอร์ชั่นเดิมโดยจะมีการเล่าให้กระชับขึ้นอารามพบทจะน้อยลงและมุ่งเน้นไปที่เนื้อหาเพียงอย่างเดียวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีข้อเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ก็สามารถแนะนำกันเอาไว้ได้ครับและสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ